เป็นเรื่องเลยดาวทะเลาะพอสหลังดราม่าขุดอดีตโยงพระเอกรุ่นพี่ขอโทษโพสต์เดือดบานปลายถึงขั้นทะเลาะกันเลยทีเดียวครับปัดโยงพระเอกรุ่นพี่กรณีนางร้ายพระเอกคนดังครับอย่างดาวพิมพ์ทองไปออกรายการหนึ่งครับแล้วพูดถึงอดีตคนรักพระเอกรุ่นพี่ที่ต้องคบแบบไม่เปิดเผยความเจ็บช้ำ2 ปีแม้ตอนป่วยก็ไม่มาเยี่ยมเพราะกลัวจะมีคนรู้แอบคบกันก่อนเกตวลินทร์ครับจะบอกว่าเป็นพระเอกที่ถูกพาดพิงถึงรับเคยคบกันและตกลงว่าจะไม่เปิดเผยความสัมพันธ์เสียใจที่เคยสร้างความรู้สึกไม่ดีในอดีตนั้นก่อนที่พระเอกแฟนคนปัจจุบันครับอย่างหนุ่มพอสลันนั้นจะโพสต์เดือดกลางIGส่วนตัวถึงขั้นด่าเฮ่เรื่องเก่าจะขุดมาพูดทำไมหุบปากกันบ้างเถอะก่อนจะลบโพสต์ไปนั้นครับล่าสุดครับดาวออกมาโพสต์ขอโทษครับเกี่ยวกับเรื่องนี้พร้อมบอกว่าเป็นครั้งแรกที่เราทะเลาะกันเพราะดาวสัญญากับเขาแล้วว่าพูดแค่ในรายการแล้วจะไม่ให้ซ้ำอีกแต่ล่าสุดที่งานแต่งรุ่นพี่นักข่าวสัมมาดาวก็ให้คำตอบปกติแต่ไม่คิดว่าเขาจะไม่พอใจและอาจจะเป็นเพราะพูดต่อหน้าพอสด้วยที่พอสลงคือพอสทะเลาะกับดาวค่ะไม่ได้ด่าใครเพราะทุกอย่างดาวเป็นคนเริ่มมีอะไรก็ขอรับผิดแทนทุกคนนะคะขอโทษแทนทุกคนนะคะที่ทำให้เข้าใจผิดขณะที่หนุ่มพอสครับก็โพสต์ขอโทษเช่นกันที่ใช้ถ้อยคำไม่สุภาพพร้อมบอกว่าข้อความที่โพสต์ไปไม่ได้พาดพิงถึงใครอย่าเอาไปเชื่อมโยงงานนี้ครับทั้งสองคนนั้นครับก็ได้ออกมาบอกแล้วครับว่าข้อความที่หนุ่มพอสโพสต์ไปนั้นไม่ได้ไปด่าใครและก็อย่าเอาตนไปเชื่อมโยงกับใครแค่เป็นการทะเลาะกันของคู่ตนเท่านั้นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตามและอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับอย่าลืมกดติดตามชมซุปเปอร์สตาร์ดาราแล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ